สวัสดีค่ะวันนี้ฟ้าก็มีลิปที่อยากจะมาแนะนำแล้วก็จะมารีวิวลองทาให้ดูนะคะคือ Bobbi Brown Extra Lip Tint ลิปบาล์มมีสีที่เป็นแท่งโปรดของใครหลายๆคนเลยแล้วเขาอ่ะก็มียอดขายทั่วโลกนะคะ1ชิ้นในทุกๆ1นาทีและแน่นอนว่าก็เป็น1ในลิปแท่งโปรดของฟ้าเหมือนกันเนื่องจากอ่ะเขาขายดีมากๆเราก็เริ่มสนใจแล้วว่าเอ๊ะอะไรยังไงแล้วก็หลายๆคนอ่ะก็ชอบแนะนำเวลาที่เราแบบอยากจะหาลิปบาล์มดีๆที่บำรุงดีด้วยปากสวยด้วยพอได้ลองใช้แล้วเนี่ยอ่ะสิ่งที่ฝ้ายชอบเป็นพิเศษสำหรับ Bobbi Brown Extra Lip Tint นะคะก็คือสีของเขาค่ะเขาทำสีได้ระเรื่อแบบเป็นธรรมชาติอะทำให้ปากเราดูชุ่มชื้นแล้วก็ดูมีความสดใสขึ้นแบบที่มันไม่ได้เป็นสีลอยๆหรือสีเกาะปากแบบแปลกๆอะแต่มันดูเป็นเหมือนปากเราที่ดูสุขภาพดีขึ้นจริงๆเขาก็ทำมาให้เหมาะกับพื้นผิวปากได้ทุกเฉดสีเลยแล้วเนื้อสัมผัสอ่ะก็จะมีความนุ่มชุ่มชื้นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Bobbi Brown Extra Lip Tint เลยคือมันจะเป็นความชุ่มชื้นที่เกาะปากแบบนุ่มๆไม่เหนียวเหนอะคือเราสามารถทาได้โดยที่รู้สึกว่าโอเคมากๆไม่ได้รู้สึกรำคาญหรือไม่สบายจนไม่อยากจะทามันนะอันนี้คือฝ้ายรู้สึกว่าทาได้บ่อยๆแล้วก็พกติดตัวไปได้ตลอดจริงๆวันนี้ฝ้ายก็จะมาลองทาให้ดู4สีนะคะเป็นสีที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยจริงๆเขามีมากกว่านี้นะเพื่อนๆสามารถไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown หรือว่าในเว็บไซต์ของเขาก็ได้ค่ะอ๋อแล้วก็เขาปรับแพ็กเกจใหม่ด้วยนะคะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วแท่งก็ดูเรียวเล็กลงพกง่ายขึ้นนอกจากแพ็กเกจใหม่เขาก็มีส่วนผสมที่ช่วยในการบำรุงเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะมีน้ำมันสกัดจากโจโจบาช่วยปรับสภาพริมฝีปากฟื้นบำรุงแล้วก็ปรับสมดุลความชุ่มชื้นน้ำมันสกัดจากอะโวคาโดช่วยปลอบประโลมทำให้ริมฝีปากเนี่ยรู้สึกสบายน้ำมันมะกอกช่วยให้ริมฝีปากเราอ่ะมีความเนียนนุ่มน่าสัมผัสแล้วก็พลัมปิ้งเพปไทด์คอมเพล็กซ์ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยแลดูเอิบอิ่มตลอด24ชั่วโมงเลยพอปากเราไม่แห้งใช่ไหมคะพวกริ้วรอยเล็กๆอ่ะมันก็จะดูแบบแลดูจางลงแล้วก็ปากมันจะดูมีความจุบจิบดูฉ่ำโกลมากขึ้นจะไปจะลองทาให้ดูค่ะสีแรกแบบบลูมน่ารักมากๆอ่ะเป็นความชมพูแบบนุ่มนวลอ่อนแอนสุดดูจากแท่งก็จะรู้สึกว่ามันคงไม่ขนาดนั้นมั่งสีคงจะจางๆคือฝ้ายเป็นคนที่มีปากขอบๆเนี่ยคล้ำนิดหน่อยไม่นิดนะอาจจะประมาณนึงเลยนะคะก็รู้สึกว่าทาสีนี้แล้วอ่ะเขาไม่ได้แบบปลบมิด 100% แต่ความระเรื่อเนี้ยทำให้ความคล้ำอ่ะดูไม่เด่นชัดเกินนะคะแล้วก็ทำให้มันกลืนไปกับผิวปากเราได้แบบดูเป็นธรรมชาติคือดูเหมือนเป่งปังมาจากข้างในแล้วเป็นความฉ่ำโกลว์ที่สบายปากมากๆเนี่ยมันดูพล้ำดูฟูขึ้นมาด้วยนะคะใครชอบชมพูน่ารักซอฟๆนุ่มนิ่มก็ลองดูสีนี้นะคะแบบบลูมค่ะเนี่ยเวลาเช็ดออกแล้วก็ไม่ได้ทิ้งคราบสีเกาะเป็นเขิบๆไว้เข้าใจคำว่าเขิบไหมเขิบเป็นเหมือนคราบๆอะไรประมาณนั้นน่ะมาต่อกันที่สีแบร์พันช์ค่ะเป็นชมพูที่ดูเปรี้ยวปริ๊ดขึ้นมาหน่อยความพันช์อันนี้ก็เป็นสีที่ฝ้ายชอบมากๆเป็นชมพูสดใสแบบอ่อนเยาว์แบบสดชื่นสีเขาชัดดีมากๆเลยนะคะเป็นชัดแบบที่ไม่ใช่ทึบแสงแล้วก็ไม่ได้โปร่งบางเกินไปสมมติเราไปกินไปดื่มอะไรแล้วซับออกก็จะมีสเตนอยู่ประมาณนี้เป็นความทิ้งสเตนที่สวยดีนะดูระเรื่อดูไม่ได้ออกแล้วซีดเลยอะสีต่อไปนะคะ Bare Claretเมื่อกี้เราไปชมพูมุ้งมิ้งชมพูสดใสแล้วมาดูว่าสิ่งนี้ทาแล้วจะเป็นยังไงสีแบร์คาร์เรตตัวนี้นะคะก็จะมีความระเรื่อไปทางส้มจากเมื่อกี้เนี่ยแบร์พันช์ก็จะเป็นชมพูเย็นๆนีออนนิดๆ นะคะอันนี้ก็จะไปส้มและอุ่นๆและโทนส้มของเขาอ่ะก็ดูเบลนด์กับพื้นผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะมันจะไม่ได้ส้มมาแบบส
ส้มสตรองส้มสดอะไรขนาดนั้นน่ะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็มีโอกาสที่มันจะลอยบนผิวปากเราได้ใช่ไหมมันจะดูไม่เข้ากับผิวแต่เนี้ยคือพื้นฐานเราอะแล้วก็จะมีเม็ดสีที่เข้มๆหน่อยอยู่บริเวณปากใช่ปะแล้วความส้มแบบเนี้ยเหมือนมีความนวลน้ำตาลนุ่นๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่เท่าที่ฝ้ายสังเกตดูได้ความเหล่านี้มันเลยทำให้มันกลืนไปกับผิวเราได้ดีกว่าทำให้เหมือนพรางความเข้มความคล้ำของผิวเราได้แล้วทำให้มันปรับแล้วดูสดใสขึ้นมาได้แบบเป็นธรรมชาติอ่ะใช้แล้วปากนุ่มขึ้นเยอะมากเนี่ยมาที่สีสุดท้ายกันค่ะ Bare Raspberryสีนี้ก็จะมีความแดงผสมเข้ามาแล้วเป็นแดงที่ดูสดใสแบบราสเบอร์รี่แหละฟิลแดงใสๆแดง everyday look น่ารักเนาะคือฝ้ายก็ไม่ค่อยทาลิปสีแดงที่แดงจัดสักเท่าไหร่แต่จะชอบนี่แหละโทนแดงราสเบอร์รี่หรือว่าแดงเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยลองให้ดูครบแล้วนะคะสำหรับ4สีที่ฝ้ายมีอยู่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็ไปลบแล้วก็ทาแบบบลูมแล้วก็แบบราสเบอร์รี่ข้างในเราแบบทาเลเยอร์ซ้อนกันไปซ้อนกันมาก็ได้เก๋เพื่อนๆสามารถไปดูหรือไปลองสีอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown ทุกสาขาเลยนะคะหรือว่าช็อปออนไลน์ได้ที่ www.bobbibrown.co.th เป็นสิ่งที่ฝ้ายอยากจะแนะนำมากจริงๆนะคะใครที่อยากจะได้ลิปที่ทำให้ปากดูเฮลตี้ชุ่มชื้นบำรุงแล้วก็สวยทาออกมาสวยด้วยเนี่ยสิ่งนี้เลยเขาทำได้ดีมากจริงๆแล้วทาแบบเป็นจริงเป็นจังได้เลยนะทาไปทำงานไปนู่นไปนี่คือไม่ได้แบบเป็นการบำรุงแล้วยังทิ้งปากให้ดูจืดจางไม่สีเขาแบบอย่างนี้เลยทำให้ปากเราดูสดใสระเรื่อแบบเลือดหมุนเวียนดีคือมีพื้นฐานที่ดีแล้วส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยดูเนียนๆไปลองดูค่ะ Bobbi Brown Extra Lip Tint Lip Balm มีสีที่สวยสุดๆบอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าฝ้ายมีอะไรน่าสนใจจะมาแนะนำกันอีกก็ติดตามชมในคลิปต่อไปค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย